之前公告嗰個安排，而家啲今日。คล่องตัวไม่มีสะดุดทางนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงเลี่ยงการสน สวัสดีค่ะวันนี้เราสั่งตู้เก็บรองเท้าจากช้อปปี้มาเราจะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างแพ็กเกจใหญ่มากอันนี้อะไรไม่รู้ของพี่เราน่าจะเป็นเคสโทรศัพท์จะนางบอกว่า49 บาทก็ได้อยู่นะยามแล้วก็อันต่อไปอันนี้ก็ของนางเองกันแหละไม่ใช่ของเราหรอกอ๋ออันนี้เป็นผ้าปูชั้นทีวีเพราะว่าเราจัดชั้นทีวีกันใหม่มาแกะดูเนื้อผ้าหน่อยสิอันนี้เนื้อผ้ามันจะเป็นแบบไม่รู้สิเนื้อผ้าลื่นๆอ่ะรู้สึกเหมือนกึ่งอะไรนะพลาสติกไหมแต่ก็ไม่ใช่พลาสติกแบบเต็มตัวแต่ว่าก็โอเคบางผ้าก็ดีด้วยไม่บางมากไม่หนามากแค่นี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปประกอบกล่องอันนั้นกันดีกว่า YouTube แล้วกันนะวิธีประกอบกล่องรองเท้านี่ไงรูปหัวใจแค่นี้เองโอเคเดี๋ยวเราจะลองทำดูนะคะโอเคนี่ได้แล้วทุกคนคือก็ง่ายดีแหละแต่ว่าตรงปากฝามันอาจจะยากนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าแต่เอาไปวางแบบทับกันอ่ะมันจะก็ไม่ได้แข็งเลยขนาดนั้นแต่ว่าวางทับกันเยอะก็น่าจะโอเค
คนเสร็จแล้วก็โอเคอ่ะมันก็ไม่ได้กองเกงขนาดนั้นใส่ได้แต่ว่าเวลาเปิดฝาอ่ะก็ต้องค่อยๆแบบเปิดเบาๆอย่ารุนแรงกับมันมากไม่งั้นมันก็จะหลุดออกมาทั้งฝากล่องละประมาณ18-19 บาทกล่องละประมาณไม่เกิน25 บาทอะหาใน Shopee แล้วก็มีโปรส่งฟรีก็โอเค